ณจุดสูงสุดแห่งความรุ่งโรจน์อาณาจักรขอมแห่งพระนครคือศูนย์กลางของจักรวาลปราสาทหินเสียดฟ้าบารายกว้างใหญ่ดุจทะเลสาบและเทวราชาผู้เป็นดั่งองค์อวตารของทวยเทพดูเหมือนว่าความยิ่งใหญ่นี้จะคงอยู่ไปชั่วนิรันดร์แต่ประวัติศาสตร์ได้สอนเราเสมอว่าอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมักจะไม่ได้ล่มสลายลงเพราะศัตรูจากภายนอกแต่พังทลายลงจากรอยร้าวที่มองไม่เห็นจากภายในและเพื่อที่จะอธิบายมหาราชวงศ์ล่มครั้งประวัติศาสตร์นี้ชาวกัมพูชาได้มีตำนานบทหนึ่งที่ไม่ได้กล่าวโทษกองทัพสยามหรือจามแต่กลับชี้ไปยังบุคคลที่ไม่มีใครคาดคิดชายผู้มีนามว่าแตงหวานชาวสวนผู้มีชะตากรรมพลิกฟ้าจากคนปลูกแตงสู่กษัตริย์ผู้ทำลายอาณาจักรและนี่คือถอดรหัสเงามืด Dark Decode วันนี้เราจะมาสืบสวนคดีปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งนครวัดใครคือแตงหวานเขาคือฆาตกรกบฏหรือเป็นเพียงแพะรับบาปที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อปกปิดความจริงที่น่าอับอายกว่านั้นก่อนที่เราจะดำดิ่งสู่เรื่องราวเราต้องเข้าใจก่อนว่าตำนานนี้มาจากไหนเรื่องราวของนายแตงหวานปรากฏเป็นลายลักษณ์อักษรครั้งแรกและชัดเจนที่สุดในราชพงศาวดารกรุงกัมพูชาซึ่งเป็นพงศาวดารที่ถูกชำระและเรียบเรียงขึ้นในยุคที่ราชสำนักกัมพูชาและราชสำนักสยามมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันอย่างยิ่งโดยฉบับที่สำคัญฉบับหนึ่งถูกเรียบเรียงขึ้นในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์รามาธิบดีศรีสุริโยพันธ์หรือนักองค์เองกษัตริย์แห่งกัมพูชาในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ 23 ตรงกับช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ของสยามในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1ประวัติศาสตร์ได้บันทึกไว้ว่าในช่วงที่กัมพูชามีความวุ่นวายจากการแทรกแซงของยวนและสยามนักองค์เองซึ่งยังทรงพระเยาว์ได้เสด็จลี้ภัยการเมืองเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารในกรุงเทพเป็นเวลานานหลายปีพระองค์ทรงได้รับการศึกษาและเติบโตขึ้นมาท่ามกลางขนบธรรมเนียมและวัฒนธรรมของราชสำนักสยามก่อนที่จะเสด็จกลับไปครองกรุงกัมพูชาในภายหลังพงศาวดารที่ถูกเรียบเรียงขึ้นในยุคสมัยนี้จึงสะท้อนให้เห็นถึงโลกทัศน์และอิทธิพลทางวัฒนธรรมที่ทั้งสองราชสำนักมีร่วมกันอย่างลึกซึ้งและนี่คือเรื่องราวที่พงศาวดารฉบับนั้นได้บันทึกไว้ณกรุงยโสธรปุระมีกษัตริย์ขอมผู้ยิ่งใหญ่พระองค์หนึ่งซึ่งมักถูกอ้างว่าเป็นพระเจ้าชัยวรมันที่ 7ทรงโปรดเสวยแตงหวานเป็นอย่างมากและในบรรดาแตงทั้งหมดมีเพียงแตงจากสวนของนายแตงหวานชาวสวนผู้ซื่อสัตย์และฝีมือดีเท่านั้นที่มีรสชาติหอมหวานเป็นพิเศษถูกใจพระองค์สวนแตงของเขาจึงกลายเป็นสวนหลวงและมีราชองค์การว่าห้ามผู้ใดเข้าใกล้โดยเด็ดขาดวันหนึ่งนายแตงหวานได้พบรอยเท้าคนย่ำยีเข้ามาในสวนด้วยความกลัวว่าจะถูกลงอาญาที่ไม่สามารถดูแลสวนหลวงได้ดีเขาจึงได้ทำกับดักซ่อนไว้ในพุ่มไม้เป็นหอกแหลมคมที่พุ่งออกมาเมื่อมีคนเดินสะดุดแต่โชคร้ายในคืนนั้นกษัตริย์ได้ทรงเกิดความอยากเสวยแตงหวานขึ้นมากลางดึกจึงทรงปลอมพระองค์เป็นสามัญชนเพื่อลอบเข้าไปในสวนด้วยพระองค์เองและได้พลาดไปเหยียบกับดักของนายแตงหวานจนสวรรคตเมื่อนายแตงหวานมาพบพระบรมศพในตอนเช้าเขาก็ตกใจแทบสิ้นสติด้วยความรู้สึกผิดและกลัวอาญาแผ่นดินเขากลับตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดนายแตงหวานได้นำฉลองพระองค์ของกษัตริย์มาสวมใส่และปลอมตัวเป็นกษัตริย์เสียเองน่าประหลาดที่ไม่มีใครจับได้เขาจึงได้ขึ้นครองราชย์แต่ด้วยความที่เป็นสามัญชนเขาไม่สามารถปกครองบ้านเมืองได้ดีเขาไม่เข้าใจในพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ที่ค้ำจุนอาณาจักรเขาไม่สามารถสื่อสารกับเทพเจ้าได้ทำให้เทพเจ้าพิโรธบารมีสิ้นสูญอาณาจักรอ่อนแอลงจนพร้อมที่จะถูกโจมตีแต่เรื่องเล่าไม่ได้มีเพียงเวอร์ชั่นเดียวในตำนานท้องถิ่นบางสายไม่ได้กล่าวถึงชื่อนายแตงหวานโดยตรงแต่เล่าถึงกษัตริย์ผู้ไร้บุญญาธิการที่
ที่ขึ้นครองบัลลังก์แล้วไม่สามารถทำพิธีเสี่ยงบารมีได้ทำให้เกิดอาเพศร้ายแรงฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลแผ่นดินไหวเกิดโรคระบาดซึ่งอาจเป็นภาพสะท้อนของเหตุการณ์ภัยแล้งหรือโรคระบาดครั้งใหญ่ที่เคยเกิดขึ้นจริงในประวัติศาสตร์ในนิทานเปรียบเทียบอีกฉบับไม่ได้พูดถึงชาวสวนแต่พูดถึงจระเข้ที่เลี้ยงไม่เชื่องซึ่งอาจเป็นรหัสที่คนโบราณใช้เพื่อบอกเล่าเรื่องราวการทรยศหักหลังในราชสำนักนายแตงหวานในตำนานหลัดจึงอาจไม่ใช่แค่ชาวสวนแต่เป็นภาพแทนของขุนนางคนสนิทที่เป็นหนอนบ่อนไส้นั่นเองเมื่อเราฟังตำนานจากหลายมุมเราจะพบว่ามันเต็มไปด้วยข้อพิรุธและสัญญลักษณ์ถึงเวลาแล้วที่เราจะมาถอดรหัสว่าแตงหวานคือใครกันแม่ทฤษฎีที่ 1 แตงหวานคือเรื่องจริงการรัฐประหารของสามัญชนทฤษฎีนี้เชื่อว่าตำนานมีข้อมูลมาจากเรื่องจริงแต่ในแตงหวานไม่ใช่แค่ชาวสวนธรรมดาเขาอาจเป็นผู้นำกลุ่มกบฏที่เป็นสามัญชนหรือขุนนางชั้นผู้น้อยหรือทาสที่ไม่พอใจการปกครองของกษัตริย์ที่อาจจะเกณฑ์แรงงานอย่างหนักเพื่อสร้างปราสาทอุบัติเหตุในสวงแตงอาจเป็นเพียงรหัสหรือเรื่องเล่าเชิงสัญลักษณ์ที่ใช้ปกปิดเหตุการณ์การลอบปลงพระชนและการรัฐประหารที่เกิดขึ้นจริงการที่เขาปกครองไม่เป็นเรื่องจึงสะท้อนความจริงที่ว่ากลุ่มอำนาจใหม่ไม่มีความสามารถในการบริหารรัฐที่ซับซ้อนและยิ่งใหญ่เท่าอาณาจักรขอมได้ทฤษฎีที่ 2 แตงหวานคือแพะรับบาปนิทานเพื่อปกปิดความล้มเหลวของราชวงศ์ทฤษฎีนี้กลับมองว่าตำนานนี้อาจถูกสร้างขึ้นในยุคหลังโดยชนชั้นปกครองขอมที่เหลือรอดอยู่เพื่อหาแพะรับบาปมาอธิบายความล่มสลายของตนเองความจริงที่น่าอับอายที่พวกเขาต้องการปกปิดคืออะไรอาจจะเป็นความขัดแย้งภายในราชวงศ์การแย่งชิงบัลลังก์กันเองในหมู่พระญาติวงศ์จนบ้านเมืองอ่อนแออาจเป็นความล้มเหลวทางเศรษฐกิจจากการสร้างปราสาทขนาดใหญ่เกินกำลังทำให้ทรัพยากรของอาณาจักรหมดลงประชาชนอดอยากหรืออาจเป็นภัยธรรมชาติที่ราชสำนักไม่สามารถรับมือได้การโยนความผิดทั้งหมดไปให้ชาวสวนโง่ๆคนหนึ่งเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการรักษาหน้าและคงไว้ซึ่งภาพลักษณ์ความศักดิ์สิทธิ์ของราชวงศ์เดิมโดยไม่ต้องยอมรับว่าตนเองนั่นแหละที่ไร้ความสามารถทฤษฎีที่ 3 แตงหวานคือสัญลักษณ์การสิ้นสุดของยุคเทวราชาทฤษฎีสุดท้ายนี้มองว่าในแตงหวานอาจไม่มีตัวตนจริงแต่เป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงทางความเชื่อครั้งยิ่งใหญ่นั่นก็คือการที่ศาสนาพุทธเถรวาทที่มีความเรียบง่ายและเข้าถึงสามัญชนได้มากกว่าเริ่มเข้ามามีอิทธิพลและแทนที่ศาสนาฮินดูมหายานที่ผูกติดกับพิธีกรรมอันซับซ้อนของราชสำนักกษัตริย์ปลอมที่ทำพิธีไม่เป็นคือภาพสะท้อนของกษัตริย์ยุคใหม่ที่หันมานับถือพุทธเถรวาทและละทิ้งพิธีกรรมแบบเทวราชาดั้งเดิมในสายตาของพราหมณ์หรือกลุ่มอำนาจเก่าการกระทำนี้จึงไม่ต่างอะไรกับการลบหลู่เทพเจ้าและเป็นสาเหตุที่ทำให้บารมีของอาณาจักรเสื่อมลงไม่ว่าแตงหวานจะเป็นบุคคลเป็นกลุ่มคนหรือเป็นเพียงสัญลักษณ์การกระทำของเขาก็กำลังจะไปปลุกคำสาปโบราณที่ทรงพลังที่สุดให้ตื่นขึ้นดังที่เราเคยถอดรหัสไปในตอนก่อนณอโรคยาสารทุกแห่งที่พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ทรงสร้างได้มีศิลาจารึกที่สลักประกาศสิทธิ์ของพระองค์ไว้ซึ่งตอนท้ายมีคำสาปแช่งที่น่าสะพรึงกลัวผู้ใดก็ตามที่คิดชั่วทำลายหรือลักขโมยทรัพย์สินที่ได้อุทิศไว้ขอให้พวกเขาเหล่านั้นรวมทั้งวงตระกูลของเขาจงตกสู่อเวจีมหานรกและเมื่อเรานำการกระทำในตำนานแตงหวานมาวิเคราะห์เราจะพบว่ามันเข้าเงื่อนไขของคำสาปนี้อย่างสมบูรณ์แบบถ้าแตงหวานคือกบฏจริงการลอบปลงพระชนกษัตริย์ผู้สร้างอโรคยาสารก็คือการทำลายผู้อุทิศตนโดยตรงเขาและอาณาจักรของเขาจึงต้องคำสาปถ้าแตงหวานคือแพะรับบาปของราชวงศ์ที่อ่อนแอการที่กษัตริย์รุ่นหลังทะเลาะกันเองและปล่อยปละละเลยเทวสถานและสถานพยาบาลที่บรรพบุรุษสร้างไว้ก็คือการทำลายทรัพย์สินที่อุทิศไว้เช่นกัน
พวกเขาจึงต้องคำสาปด้วยการกระทำของตนเอง ถ้าแตงหวานคือสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนศาสนา การละทิ้งพิธีกรรมและเทพเจ้าองค์เดิม ก็อาจถูกตีความว่าเป็นการทำลายมรดกทางความเชื่อที่พระเจ้าชัยวรมันอุทิศไว้ การล่มสลายของอาณาจักรขอมจึงอาจไม่ใช่แค่ผลการเมืองหรือสงคราม แต่ในมุมมองของตำนาน มันคือชะตากรรมที่ถูกผนึกไว้แล้ว ด้วยประกาศสิทธิ์ของมหาราชาองค์สุดท้ายของพวกเขานั่นเอง ท้ายที่สุดแล้วตำนานแตงหวานไม่ว่าจะมีเขาความจริงมากน้อยเพียงใด มันก็ได้ทำหน้าที่ของมันอย่างสมบูรณ์ ในการเป็นกระจก สะท้อนความกลัวและความสับสนของชาวเขมร ต่อการล่มสลายของอดีตอันรุ่งโรจน์ของตน ที่น่าสนใจไปกว่านั้น คือกัมพูชามีตำนานอีกบทหนึ่ง ที่พยายามจะอธิบายความล่มสลายของตนเอง นั่นคือตำนานพระโคพระแก้วที่กล่าวโทษว่า สยามคือผู้ที่มาขโมยเอาสมองหรือภูมิปัญญาของชาติไป เมื่อเรานำตำนานแตงหวานที่กล่าวโทษคนภายในมาวางเทียบกับตำนานพระโคพระแก้วที่กล่าวโทษคนภายนอก เราจะเห็นภาพที่สมบูรณ์ขึ้น มันคือภาพของชาติที่กำลังสับสนและเจ็บปวด ที่พยายามจะหาคำตอบและผู้รับผิดต่อโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ของตนเอง โดยมีทั้งเวอร์ชั่นที่โทษตัวเอง และเวอร์ชั่นที่โทษผู้อื่น และบางที นั่นอาจจะเป็นโศกนาฏกรรมที่แท้จริง ที่ยังคงดำเนินมาจนถึงปัจจุบัน แล้วคุณล่ะครับ คุณคิดว่าใครคือแตงหวานตัวจริง ที่ทำให้มหาอาณาจักรขอมต้องล่มสลาย ร่วมถอดรหัสไปกับเราได้ในคอมเมนต์ และหากคุณชื่นชอบการดำดิ่งสู่ปริศนาทางประวัติศาสตร์เช่นนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องถอดรหัสเงามืด Dark Decode สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ